สวัสดีนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยง20กว่านะครับวันนี้เราก็ทำงานเสร็จไปช่วงแรกแล้วนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงกินข้าวแหละกี่ก็ว่ากินข้าวมันไก่ไปแล้วก็มีเวลานั่งย่อยอาหารก็เลยมากดไลฟ์เล่นๆดูนะครับก็เห็นว่าถ้ามีกิจกรรมในการไลฟ์บ้างมันจะช่วยเปิดการมองเห็นให้กับช่องของเรานะครับก็ลองทำดูสนุกนะบางทีก็ไปขี่รถเล่นแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยสนุกดีอะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็มานั่งร่มๆที่ตลาดน้ำวัดเรื่องอะไรวะวัดเรื่องจำนงนะอยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะครับตำบลหนองชากจังหวัดชลบุรีนะครับมาไลฟ์สัก5 นาทีนะช่วงเวลาที่เรานั่งพักมีเรื่องจะบ่นนิดนึงนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยใครใช้รถไฟฟ้าบ้างนะเราก็ใช้มาประมาณเกือบปีแล้วนะใช้บ้างไม่ใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็มาใช้งานสำหรับวิ่งงานนะวิ่งส่งของให้ลูกค้าเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งตรวจงานอะไรต่างๆนะครับใช้รถสันดาปมากี่ปีนะ10 20 30 ปีขึ้นน่ะเราใช้รถสันดาปมาประมาณ30 กว่าปีแล้วนะตอนนี้เริ่มรู้สึกอะไรอย่างหนึ่งนะในการเปรียบเทียบนะครับรถไฟฟ้าขับสนุกมากนะขับมันเหยียบแค่ไหนก็ไปแค่นั้นเลยนะจะเร่งปื๊ดป๊าดขนาดไหนจะไปวัดกับใครวัดได้หมดนะพูดเลยนะถ้าเป็นแบบสไตล์รถซิ่งนะวัดได้หมดนะอยู่ในช่วงล่างคุณเอาอยู่ไหมเบรกคุณไหวไหมนะเอ่อประหยัดไหมประหยัดโคตรถ้าเทียบกับรถน้ำมันนะไม่ได้พูดถึงไฮบริดนะเราเองก็มีรถใช้งานอยู่ของเราก็มีอยู่กี่คันวะเนี่ย1 2 3 4มีรถอยู่4 คันนะรถไฟฟ้าคันหนึ่ง SUV 1 คันกระบะ2 คันนะรถไฟฟ้าเนี่ยคือจับแล้วก็จับเลยใช้ตลอดนะประหยัดนะครับชาร์จไฟแบบที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยชาร์จทีก็200 กว่าบาทเต็มที่นะก็300มั้งมันก็จะวิ่งได้ประมาณ300 กว่าโลนะตกแล้วก็กิโลละบาทตกลบไม่ถึงด้วยนะแต่น้ำมันนี่มันจะอยู่ประมาณ3 บาท 4 บาทต่อกิโลใช่ป่ะแต่ตอนเนี้ยนะความสะดวกสบายแต่หลายคนก็บ่นว่ามันต้องไปชาร์จต้องไปอะไรนะพอคุณใช้มันแล้วมันก็จะชินแหละนะครับรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะชินจะเริ่มรู้ว่ามันต้องทำยังไงนะมันต้องวางแผนยังไงมันจะเริ่มชินแหละนะครับจะชาร์จที่บ้านตอนไหนตอนกลับบ้านไม่ต้องไปสงสัยแต่เวลาวางแผนไปเดินทางไปในที่ต่างๆเนี่ยก็วางแผนนิดนึงนะเดี๋ยวก็ชินเรื่องนี้ชินบอกได้เลยไม่ใช่ปัญหานะครับอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของอายุการใช้งานนะอันนี้ก็ต้องว่านไปนะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานนานแค่ไหนนะนี่ผมก็เป็นคนที่เล่นอุปกรณ์ไฟฟ้านะมีสกูตเตอร์ไฟฟ้ามีล้อเดียวไฟฟ้ามีสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าสารพัดนะอุปกรณ์พวกนี้มีอายุการใช้งานครับถ้าเอาแค่ถ้าคุณไม่ดูแลมันนะถ้าคุณไม่เล่นมันนะจอดทิ้งมันไว้นะเผลอแป๊บเดียวแบตเสื่อมคืออะไรแบตเสื่อมก็คือจากที่มันเคยวิ่งต่อการชาร์จ1 ครั้งมันเคยวิ่งได้สมมติสกูตเตอร์วิ่งได้30-40 โลสมมติมันก็จะวิ่งลดลงเกินระยะเลสนะหายไปเกินครึ่งหรือบางทีวิ่งไปได้ไม่กี่กิโลเมตรก็ดับอะไรเงี้ยคือแบตเสื่อมนะก็อาจจะแก้ไขอาจจะซ่อมแซมได้หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนแบตไปเลยนะแล้วยิ่งประเภทจอดทิ้งไว้นานๆยาวๆเนี่ยเผลอ
เปิดไม่ติดแบตไม่เก็บไฟอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นข้อเสียนะที่ต้องรับรู้ไว้นะเอ่อแล้วกลับมาที่รถไฟฟ้าเนี่ยเราเราจะไม่ค่อยเจอว่าเราไม่ได้ใช้มันนะเพราะว่าใครซื้อมาต้องใช้ทุกวันก็ใช้แบบหยุดไม่ได้เลยอ่ะมันติดนะคุณมีรถหลายคันเนี่ยมีรถน้ำมันมีรถดีเซลเบนซินแล้วคุณรถไฟฟ้าทั้งคันเนี่ยคุณจะใช้รถไฟฟ้ามันก็เลยไม่มีปัญหาว่ารถจอดทิ้งไว้แบตมันจะเสื่อมไหมอะไรยังไงไม่มีนะครับมันจะมีปัญหาคือแบตจะดรอปลงไปแค่ไหนนะเพราะว่าการใช้งานเอาตีสักปีเนี่ยจากคุณภาพแบตเตอรี่100%เนี่ยอาจจะเหลือสัก96 95 96 กับ7%หรือต่ำกว่านั้นนะหมายถึงปริมาณความจุความเก็บไฟของมันนะครับนะในปีหนึ่งนะ2 ปี3 ปีก็ลดลงไปนะครับเท่าที่ทราบมามันจะลดช่วงแรกๆเนี่ยค่อนข้างจะเร็วนิดหนึ่งนะ5% 6% 7%ในช่วง3-4 ปีแรกนะปีคร่าวๆนะครับสุดท้ายแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ60 50 70อะไรแถวๆเนี้ยแล้วก็จะค่อนข้างจะนิ่งๆแล้วจะลดลงช้าแล้วอยู่แถวๆเนี้ยแต่ว่าจากมาตรฐานของรถไฟฟ้าเจนนี้จะวิ่งได้ประมาณ400บวกลบนะครับใช้ไปแล้ว3-4 ปีเนี่ยอย่างตีกลางๆน่าเหลือได้วิ่งได้สัก200 กว่ากิโลนะถามว่ารับได้ไหมก็พอรับได้นะวิ่งได้200 กว่ากิโลแล้วก็ค่อยชาร์จอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นคนที่มีการวางแผนในการเดินทางที่ค่อนข้างตายตัวอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีการใช้ที่ตายตัวนะแล้วเราก็วางแผนเป็นก็พอใช้ได้แหละนะแต่ผมมีความหวังลึกๆนะว่าอีก4-5 ปีเนี่ยหนึ่งคือแบตเตอรี่มันน่าจะถูกลงนะถ้าคุณไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ชั่วโมงเนี้ยถ้าแบตเตอรี่เสียเนี่ยราคามันยังแพงอยู่นะได้ข่าวเปิดข่าวดูเมื่อเดือนที่แล้วเทสลานะครับเทสลาลดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จูบออกมาเนี่ยว่าค่าซ่อม1 ล้านกว่าเราเปิดไปดูไม่เห็นไม่เป็นไรเลยรถไม่เห็นเป็นไรเลยรถเทสลานะปรากฏว่ารถมันวิ่งแล้วเหมือนกับขับรถจะไม่แข็งอะไรเงี้ยตกใจไปสะดุดอะไรไม่รู้แล้วรถเลยพุ่งเข้าไปชนเสาแค่นี้เองไม่ใหญ่แต่ว่าที่เสียหายจริงๆอ่ะตัวถังรถรอบๆนอกกระบุกนิดหน่อยเท่าไหร่นะที่เสียหายจริงคือมันไปค้ำกับไอ้เสาที่พื้นน่ะมันเป็นเสาโด่งขึ้นมาแล้วรถไปเกยแล้วกระแทกไปกับแบตเตอรี่ใต้ท้องแค่นั้นแหละ1 ล้านกว่าบาทนะแบตเตอรี่ก็มีปัญหาเคลียร์กับประกันอยู่ว่าอะไรยังไงแต่ประเด็นคือมันแพงไงแบตเตอรี่1 ล้านกว่าบาทนะแต่เชื่อนะครับเชื่อว่าอีกเนี่ย3 ปีถึง 5 ปีเนี่ยผมว่าแบตเตอรี่มันจะถูกลง1ก็ถูกลง2คือประสิทธิภาพมันน่าจะดีขึ้นนะถามว่าดียังไงก็คือทุกวันนี้ชาร์จประมาณแบบฟาสต์ชาร์จนะก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคุณก็จะวิ่งได้ประมาณ400บวกลบนะครับแต่เราเชื่อนะว่าเทคโนโลยีมันถ้ามันเดินหน้าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันต้องดีขึ้นนะจากที่ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้400อาจจะเป็น700-800นะผมว่าจริงๆการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ต้องไปเวอร์แบบชาร์จที่วิ่งได้2,000 โลหรอกเอาเท่ารถน้ำมันก็ได้ชาร์จ1 ทีคุณวิ่งได้สัก600 โลเนี่ย500ก็ได้แต่500จริงๆนะไม่ใช่ว่าชาร์จที่เขาโชว์นะชาร์จแล้ววิ่งได้480 500เท่าไหร่560สมมุติแต่มีวงเล็บมันเป็นการชาร์จแบบอย่างนี้นะแบบพิเศษนะวัดค่าแบบพิเศษคืออะไรคือแม่งวิ่งแบบวิ่งในความเร็วที่เสถียรที่สุดช้าที่สุดในถนนที่ราบรื่นที่สุดปิดแอร์ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างในรถที่ไม่ได้ใช้หมดแล้ววิ่งไปมันก็ได้เยอะกว่าปกติไงมึงไม่ได้เอาค่าที่การใช้งานปกติ
มาพรีเซนต์ให้เราดูเลยนะเพราะจริงๆแล้วสุดท้ายก็วิ่งได้ประมาณ300 ปลาย400นี่แหละนะค่าของเฉลี่ยของแบตเตอรี่ทุกวันนี้นะเจนนี้นะเจนที่1เนี่ยเมื่อ3-4 ปีก่อนเนี่ยคือรถไฟฟ้าเจนแรกที่กำเนิดขึ้นมานะก็จะไปอยู่ที่จีนซะเยอะอะไรเงี้ยนะครับมันวิ่งได้100 กว่าโล200 โลเท่านั้นแหละที่คุณเห็นมันไปจอดทิ้งเต็มสุสานในลานจอดรถเนี่ยคือเจนที่1จะวิ่งได้แค่นั้นนะครับแล้วเขาก็ไม่คุ้มที่จะซ่อมแซมหรือว่าไปทำอะไรให้มันดีขึ้นนะเขาก็ทิ้งกันหมดครับส่วนเจนที่2เนี่ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันก็จะวิ่งได้ประมาณ300-400เนี่ยแถวนี้แหละเหมือนกันหมดแหละไม่มีกันหรอกนะเรารอดูเจนที่3ผมเชื่อว่าน่ามีสัก600 700พอแล้วไม่ต้องไปได้ข่าวมันเด้งขึ้นมาบอกวิ่งได้2,000 โลมั่งวิ่งได้1,000,000 โลจะบ้าวิ่งได้1,000,000 โล เยอะไปเราแค่หวังว่าเนี่ย700กลมๆนะชาร์จ1 ทีใช้เวลาชาร์จชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้ชั่วโมงเนี่ยกลมๆนะแบบชาร์จสุดเลยนะแบบมินิมัมไปเต็มอ่ะชั่วโมง1เราวิ่งได้สัก700อ่ะนะเราก็หลายคนก็บ่นว่าชาร์จเป็นชั่วโมงนึงมันไม่โอเคนะมันขี้เกียจรอนู่นนี่นั่นจริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้เต็มไงครับนะแล้วก็ชาร์จให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเรานะก็เราจะไปไหนอ่ะเราจะไปทำธุระใช้ระยะทางประมาณเท่าไหร่นะสมมติแบตมันเหลืออยู่ประมาณ40ก็ควรจะชาร์จไปหน่อยนึงหรือไม่ชาร์จก็ได้ถ้าคุณกำลังเดินทางที่ไม่ได้ไกลมาก 40% คุณก็จะวิ่งได้ประมาณ200 กว่าโลแต่ตอนเนี้ยชาร์จเอาแค่คุณไปกินกาแฟก็ได้เวลาเข้าปั๊มชาร์จกินกาแฟ15 ทีก็ได้10 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ10 กว่าเปอร์เซ็นต์10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็วิ่งได้เท่าไหร่ก็รวมร้อยแล้วมั้งแต่เนี้ยเวลาชาร์จก็ชาร์จกันดีพอครับไม่ได้ไปชาร์จแบบโอ้โหต้องชาร์จ100%ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องการวางแผนการชาร์จเนี่ยคุณใช้เป็นแล้วมันจะไม่ใช่ปัญหาหรอกครับนะก็มาลุ้นดูนะสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วนะซื้อไปแล้วก็มาลุ้นดูว่าสุดท้ายมันอัปเกรดแบตเตอรี่ได้หรือเปล่าถ้าอัปเกรดไม่ได้คุณก็ใช้ไปนะในเลนส์ที่มันเหลือสัก200 กิโลเมตรในการชาร์จ1 ครั้งนะครับนะแต่ผมเชื่อว่าเปลี่ยนได้ยกแผงเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบเต็มที่ได้ข่าวมาล่าสุดเห็นรถไฟฟ้าลดราคากันเยอะเนี่ยโดยเฉพาะ BYD ที่เป็นข่าวเนี่ยหลักๆเลยคือราคาต้นทุนของแบตเตอรี่มันลดลงนะครับนะจากที่กลมๆสมมติราคาแบตเตอรี่วัตถุดิบอยู่ที่100มันเหลือมันลดลงไปเหลือมัน40-50ในเบื้องต้นอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้ลดราคาลดได้อีกเป็นแสนนะทำให้คนที่ซื้อไปก่อนงอนนะครับซื้อไปราคาเท่าไหร่8-9 แสนหรือล้านกว่าเนี่ยแต่เขาลดเหลือ800,000นิดๆ800,000ต้นๆ800,000กลางเนี่ยงอนเลยก็เข้าใจนะงอนเพราะว่าเขาคิดไปถึง2-3 ปีต่อไปอ่ะถ้าราคารถมันรถใหม่มันราคาเท่านี้แสดงว่ารถราคามือสองมันจะหายไปเยอะนะครับเขาโกรธตรงนั้นนะแต่ผมเฉยๆนะช่างมันเราก็ใช้ไปให้คุ้มเท่านั้นเองนะมีอีกเรื่องนึงที่จะบ่นนะเดี๋ยวจะไปละบ่นให้ฟังนะสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้าแล้วมั่นใจหรือไม่มั่นใจผมใช้แมงกวงนะ ไม่บอกแบรนด์นะแมงกวงมันก็ดีทุกอย่างนะดีทุกอย่างขับดีขับมันประหยัดใช้งานคุ้มนู่นนี่นั่นนะแต่ขับมาใช้งานมาวันเกือบปีนะเกือบปีดับไป2 ครั้งแล้วนะจากปัญหาที่เขาเป็นกันนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเขาเรียกค่าความต้านทานในคอมแอร์มันไม่เหมาะสมกับภูมิอากาศของบ้านเราหรืออะไรประมาณนี้นะฟังช่างไปแล้วบางทีก็งงๆนะทำให้
ความชื้นหรือค่าความต้านทานหรืออะไรสักอย่างฟังไปฟังมาก็งงเองนะคือประมาณเนี้ยมันต่ำเกินไปที่จะเหมาะสมกับการใช้งานรถมันเลยตัดมันก็เด้งขึ้นมาว่าแบตเตอรี่ชัตออฟรถก็ดับนะครั้งแรกก็หน้าบ้านเลยนะครับหน้าบ้านก็เรียกรถสไลด์เป็น call center ของบริษัทซึ่งเขามีบริการเขาอยู่แล้วนะเป็นบริการฟรีนะยกไปก็ไม่ทำอะไรก็เอาไปมันช้าเนี่ยเพราะว่าติดคิวอะไรเงี้ยว่ามีคิวรถต้องดูหลายคันกว่าถึงคิวเรามันก็เลยใช้เวลาไป3 วัน 4 วันนะก็นั่นแหละแค่เปลี่ยนน้ำยาไอตัวคอมแอร์ตรงเนี้ยก็ใช้ได้ผมก็ถามช่างนะบอกว่าแล้วมันจะเป็นอีกหรือเปล่าช่างก็อึ้งบอกว่าไม่เป็นแล้วพี่เนี่ยวัดดูก็ไม่เป็นก็ใช่ไงก็วัดค่าตัวเนี้ยมันไม่เป็นไงแต่สังหรณ์ใจไว้อยู่แล้วเห็นเขาว่ามันควรจะต้องเปลี่ยนตัวคอมไปเลยนะตอนเนี้ยเมื่อวานดับอีกแล้วนะที่ฮาที่สุดคือดับที่เดียวตำแหน่งเดียวจุดที่จอดหน้าบ้านกำลังจะออกไปธุระจอดอยู่หน้าบ้านดับตรงนั้นนะเวลาใกล้เคียงกันด้วยเวลาประมาณเย็นๆนี่แหละดับก็เรียกรถสไลด์มารับไปเรียบร้อยนะมีประสบการณ์แล้วใจเย็น คือเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากเรามองในแง่บวกคือโชคดีที่คุณไม่ไปดับกลางถนนโชคดีที่มันไปดับในป่าโชคดีที่ไปดับในที่ที่มันควรจะดับนี่มันดับหน้าบ้านก็จอดทิ้งไว้เข้าไปนั่งในบ้านรอรู้แล้วอาการขึ้นนี้มาไม่ต้องรุนอะไรโทรเรียกcall center มาอย่างเดียวนะก็ลากไปเรียบร้อยเสียแบบเดิมจุดเดิมที่เดิมจุดที่จอดจุดเดิมเลยนะหน้าบ้านแล้วก็เวลาเดิมด้วยเย็นๆนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวคงแก้ไขแบบเดิมแต่ว่าเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาจะโทรกลับตรวจสอบรถก่อนจะโทรกลับแต่เดี๋ยวจะเคลียร์ว่ามันต้องจบมันต้องไม่มีครั้งที่3เว้ยคืออะไรที่ต้องเปลี่ยนดีวะไม่ใช่ไปเปลี่ยนปลายทางนะไปเปลี่ยนแค่น้ำยาไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวสุดท้ายมันก็วนกลับมาแบบนี้อีกหรือเปล่านะต้องเปลี่ยนคอมเห็นเขาว่าเขาเปลี่ยนคอมนะเปลี่ยนคอมมันจะหายจะเปลี่ยนอะไรต้องเปลี่ยนตอนนี้เดี๋ยวมันเลยประกันจริงไหมเพราะรถเราก็วิ่งเยอะเราวิ่งใช้งานนะครับ40,000 กว่าโลแล้วไม่ถึงปีก็จะเคลียร์มันเปลี่ยนคอมไปเลยไปจะได้อุ่นใจขึ้นนิดนึงนะก็ไม่ค่อยเลยเริ่มระแวงเลยจะไปไหนมาไหนแล้วระแวงก็เลยมานั่งคิดเราใช้รถคันที่ใช้นานสุดคือ Fortuner เรามีรถ Fortuner อีกคันหนึ่งนะใช้มา10 กว่าปีตีตั้ง15 ปีมั้งโดยประมาณจำนวนครั้งที่ดับสตาร์ทไม่ติดดับกลางอากาศจะดับตรงไหนก็แล้วแต่รถสตาร์ทไม่ติดดับสตาร์ทไม่ติดจำนวนครั้งใน15 ปีเท่าไหร่รู้ไหม0 ครั้งไม่เคยเสียเลยนะเสียคือเราก็รู้ว่าเสียนู่นเสียนี่แล้วก็ไปซ่อมอะไรเงี้ยเท่าไหร่รู้ไหม0 ครั้งไม่เคยเสียเลยนะเสียคือเราก็รู้ว่าเสียนู่นเสียนี่แล้วก็ไปซ่อมอะไรเงี้ย